ก็วันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะแล้วก็เป็นวันที่มีญาติโยมที่สนใจที่จะมาฟังธรรมเพิ่มขึ้นประเดิมซึ่งบางครั้งการกล่าวธรรมนั้นบางท่านก็ยังเป็นผู้ที่ยังมาใหม่แต่บางท่านผู้ที่ก็ได้ฟังธรรมแล้วหลายครั้งหลายหนแล้วกำลังฝึกศึกษาเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนเหล่านั้นแต่ในการประพฤติธรรมแล้วก็ในการปฏิบัติธรรมนั้นเนื่องจากหนทางของการปฏิบัตินั้นเป็นหนทางที่ยาวไกลเส้นทางไปมรรคผลนิพพานนั้นเป็นเส้นทางที่ยาวไกลมากในสมัยก่อนที่พระอาจารย์ได้เคยไปปฏิบัติธรรมต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้เส้นทางที่จะไปให้ถึงจุดนั้นพระอาจารย์ต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง8 ปีแต่ก็ยังไม่พอต้องพอได้เข้าใจในหลักการแนวทางของการปฏิบัติไปศึกษาอยู่ในถ้ำในป่าในเขาแต่ในช่วงเวลาของการปฏิบัติเนี่ยคือเบื้องต้นของคนที่ยังไม่ได้ธรรมจักษุยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะอันตรายที่ว่าอันตรายเพราะว่าบางครั้งบางคนก็เดินหลงทางไปพอหลงทางไปเพราะปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมาครูบาอาจารย์ไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขเพราะว่าไม่เชื่อไม่ฟังเหมือนมีพระรูปหนึ่งที่ออกตอนนี้ออกมาอยู่ทางด้านนอกมาปฏิบัติธรรมแล้วเอาแต่นั่งสมาธิเพ่งกสิณบ้างอะไรต่างๆสารพัดจนกระทั่งทำให้สติไม่แก่กล้าคือในมีสติที่ยังไม่แก่กล้าเพราะอุบายในการฝึกสติไม่แก่กล้าพอไปเจออารมณ์หนักๆไปเพ่งกสิณไปเจอนิมิตต่างๆที่มันทำให้ฟุ้งเป็นบ้าวิ่งออกไปแก้ผ้าออกไปนอกในหมู่บ้านถอดจีวรออกถอดสบงทิ้งวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ท่านต้องออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องใช้ยาจากคุณหมอเข้ามาช่วยเพื่อที่จะระงับให้สตินั้นมันเพื่อให้อารมณ์มันเบาลงแล้วก็จะทำให้ค่อยๆแต่นี้ค่อยๆกลับมาอยู่กับพระอาจารย์นี่ก็ยังค่อยๆต้องพาทำงานทำนู่นทำนี่นั่นคือเส้นทางของการปฏิบัติธรรมนั้นถ้าคนที่ไม่เชื่อหลักไม่เชื่อครูบาอาจารย์นั้นโอกาสที่จะเพี้ยนโอกาสที่จะเป็นบ้ามันมีค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อก่อนนั้นเคยมีโยมคนหนึ่งมาเหมือนกันมามีโยมผู้หญิงด้วยก็จะบ้านจะอยู่ด้านซ้ายมีความเชื่อว่าการนั่งสมาธิการทำอานาปานสติเป็นหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นใช่มันไม่ผิดหรอกแต่มันจะใช้สำหรับสติปัญญาของบุคคลบางคนที่มีสติแก่กล้าแล้วมีปัญญาแก่กล้าแล้วสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้แต่สติต้องแก่กล้านี่บุคคลผู้ที่ยังมีสติไม่แก่กล้าเนี่ยพอไปเจออารมณ์ก็ประกอบกับอานาปานสตินั้นเป็นหลักการหลักหนึ่งของการภาวนาแต่ว่าถ้าคนที่สติยังไม่แก่กล้าพอเนี่ยมันจะทำให้จิตตัดอารมณ์ไม่อยู่ไปเจออารมณ์เบาๆก็ยังพอได้แต่ไปเจออารมณ์หนักๆเข้ามันควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เอาไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้เตลิดทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไป
ในสมัยก่อนพระอาจารย์ก็เคยนั่งสมาธิตั้งแต่เริ่มต้นของการปฏิบัติลองฝึกลองนั่งสมาธิดูบางครั้งมีอะไรเกิดขึ้นมันตกใจสะดุ้งสุดตัวถ้าว่าจะเป็นบ้าไปเหมือนกันแล้วก็ช่วงหลังนะคือในการนั่งสมาธิฝึกปฏิบัตินะในรูปแบบของการนั่งสมาธิบางครั้งดูเวทนาที่มันบางครั้งต้องนั่งถึง3-4-5 ชั่วโมงเพื่อให้ผ่านเวทนาจิตใจสงบบ้างสงบเคยนั่งเฝ้าดูจนกระทั่งดูลมหายใจเข้าไปแล้วพอเข้าไปแล้วมันเป็นองค์ภาวนาอยู่ภายในเรียกว่ามันไปเข้าไปแล้วมันจิตมันจับอยู่แต่เพราะภายในอย่างเดียวเป็นองค์ภาวนาที่จิตใจสงบนั่ง3-4 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาจิตใจสงบกายเบาใจเบาไม่เวทนาไม่เกิดขึ้นลักษณะของปฐมฌานของฌานมันเข้าเกิดขึ้นได้แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะเดินไปเพราะว่านั่นมันเป็นเพียงแค่สงบระงับชั่วพักชั่วคู่ชั่วคราวเท่านั้นออกจากตรงนั้นมาสภาพจิตใจก็ยังเหมือนเดิมแต่ถ้าเราน้อมนี่ว่าในหลักการตัวนี้พระอาจารย์จึงนำหลักการคือในสมัยก่อนจริงๆแล้วลักษณะของสมถะภาวนานี่จะเล่าให้ฟังครั้งแรกจริงๆที่พระเจ้าท่านออกเสาะแสวงหาโมกขธรรมตอนนั้นได้ไปศึกษาในสำนักของฤาษีทั้งสองคืออาราณดาบทอุทกดาบทรามบุตรจนกระทั่งสามารถเข้าฌานเข้าสมาบัติสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ดำดินได้หายตัวได้เหาะไปกลางอากาศได้แต่พอออกจากฌานมาแล้วก็นึกถึงนางพิมพานางยโสธรานางสนมกำลังจิตก็ยังเกิดความกำหนัดยินดีในอารมณ์เหล่านั้นเห็นว่าสมถะภาวนานั้นมันไม่ใช่หนทางที่จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ก็เลยลาอาจารย์ทั้งสองหลักของสมาธินี้ไม่ใช่มันมีมานานแล้วหลักของสมถะในสมัยก่อนฤาษีชีไพรที่เข้าฌานเข้าสมาบัตินี่มีเยอะบางครั้งมีเรื่องเล่าว่าฤาษีเข้าฌานเหาะไปกลางอากาศเหาะไปแล้วพอไปเจอผู้หญิงแก้ผ้าอาบน้ำขึ้นในห้องน้ำในสมัยก่อนนั้นเป็นห้องน้ำที่ก็จะล้อมเฉพาะข้างๆเนี่ยข้างบนหลังคาไม่มีหลังคามันทำให้การอยู่ข้างบนน่าจะสามารถมองเห็นคนข้างล่างแต่ฤาษีที่เหาะผ่านไปเห็นผู้หญิงกำลังเปลือยกายอาบน้ำอยู่เกิดความพึงพอใจในสุภาพราชของสตินั้นฌานเสื่อมพอฌานเสื่อมตกลงจากกลางอากาศทันทีเพราะพวกนี้คือปฏิปักษ์ของสมาธิก็คือกามฉันทะพยาบาทไอ้ต่างๆนี่คือมันจะเป็นตัวปฏิปักษ์มันจะทำให้ฌานเสื่อมได้ถ้าจิตเกิดความกำหนัดยินดีในอารมณ์เหล่านั้นถึงว่าพระเจ้าท่านว่าในศึกษาจนได้ฌานได้สมาบัติเหาะเหินเดินอากาศได้แต่เห็นว่ายังไม่ใช่หนทางที่จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เรื่องของการกำหนดล่วงรู้จิตใจคนอื่นอย่างที่สายที่เขาภาวนากันอยู่สมมติกำหนดล่วงรู้จิตใจคนอื่นนั่นเขาก็ทำได้ในสมัยก่อนเข้าฌานเข้าสมาบัติสามารถทำได้หมดมันเป็นคุณพิเศษอย่างหนึ่งของสมาธิแต่พวกนี้เรียกว่ามีพระที่ท่านนั่งสายที่นั่งสมาธิมักจะมีชื่อเสียงโด่งดังเกิดลาภสักการะผู้คนศรัทธามากมายนั่นเป็นหลักการปฏิบัติที่แต่มีลาภสักการะมีคนเคารพกราบไหว้มีคนบูชามีคนสรรเสริญวัดที่นั่งสมาธิมีสมาธิมีสมถะภาวนาเป็นต้นวัดนี้มักจะมีคนไปทำบุญเยอะ
เพราะอะไรเพราะพวกนี้มันจะทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์เกิดสมาธิเกิดสามารถเกิดอภินิหารเหมือนกับสายของอาจารย์มิชุโอะทุกคนรู้จักอาจารย์มิชุโอะซึ่งเป็นพระญี่ปุ่นนะที่สอนสมาธิสอนจนทั้งเป็นที่ศรัทธาเริ่อมใสของผู้คนมากมายญาติโยมศรัทธาเริ่อมใสคิดว่าจิตใจของตัวเองหลุดพ้นแล้วแต่ไม่ใช่พอไปเจอคู่ปรับเจอคู่บุญบารมีจริงๆก็ทนไม่ได้ทนไม่ไหวไม่สามารถที่จะฟันฝ่าชีวิตของการประพฤติพรหมจรรย์ไว้ได้เสื่อมแล้วลงมาอยู่กลับไปมีครอบครัวอยู่เหมือนเดิมนั่นหลักของสมถะภาวนาที่เขาภาวนากันนั้นสามารถกำหนดล่วงรู้จิตใจของคนอื่นได้เนี่ยมีเยอะนะคราวนี้ที่มีวัดหนึ่งก็เป็นทำนองแบบนี้เหมือนกันสามารถกำหนดล่วงรู้จิตใจคนอื่นสามารถทายแต่อำนาจของสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นวิปัสสนามันเป็นคุณพิเศษที่เกิดขึ้นจากฌานจากสมาบัติเท่านั้นแต่ในสถานที่ตรงนี้เราเป็นหลักของการปฏิบัติเพื่อให้นำพาจิตใจของเราให้หลุดพ้นไปจากความดีใจความเสียใจความพอใจและก็ไม่พอใจทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นการปฏิบัติเพื่อถอนรากถอนโคนเหมือนต้นไม้ถ้าเราจะตัดกิ่งตัดก้านตัดอะไรต่างๆตัดได้แต่เขาไม่ตายเขายังมีรากเงาของยังมีรากจะมีเงาจึงสามารถแตกกิ่งก้านสาขาออกมาได้เหมือนเดิมแต่จุดนี้คือเราปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติเพื่อที่จะให้มันสงบระงับชั่วพักชั่วคู่ชั่วคราวแต่เป็นการปฏิบัติเพื่อถอนรากเงาของอกุศลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่ที่โมหะหลงว่าเป็นเราในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าท่านโปรดยากที่สุดเรียกว่าโปรดใครโปรดไม่ยากเท่าโปรดพวกฤาษีชีไพรพระฤาษีชีไพรนี่สำคัญตัวเองว่าเพราะเขามีคุณพิเศษมีสมาธิมีฌานมีสมาบัติสามารถกำหนดล่วงรู้สามารถมีอภินิหารต่างๆพระเจ้าจะไปโปรดยากต้องแสดงอิทธิฤทธิ์จนทางฤาษีเหล่านั้นยอมถึงจะยอมฟังธรรมในพระอาจารย์มาสู่สำนักนี่ก็เหมือนกันมาตั้งสำนักตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะมาสอนหลักของวิปัสสนาซึ่งเป็นหลักการที่ไม่ใช่สมถะภาวนามันเป็นหลักการที่จะถอนรากถอนโคนถอนรากเงาของอกุศลทั้งหลายทั้งปวงซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้นมาจากรากเงาคือโมหะความหลงว่าเป็นเราโมหะความหลงว่าเป็นเราซะตัวเดียวแล้วเห็นไหมมองดูอุดมการณ์มองดูโครงการของความเราความเห็นว่าเป็นเราอย่างช่วงเทศกาลออกพรรษาเนี่ยกำลังจะมาถึงว่าเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไรเราจะไปสู่สถานที่แห่งใดเราจะกลับบ้านหรือเราจะไปเที่ยวสำนักนู้นจะไปเที่ยวสำนักนี้ไปเที่ยวเยี่ยมชมคนนั้นไปหาคนนี้ไปโปรดคนนั้น
ไปบอกบุญคนนี้ไปเชิญคนนั้นไปเชิญคนนี้ใครในขบวนการของสิ่งการปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงมันอวิชชาปัจจยาสังขาราท่านตัดไว้ในปัจจัยการคือปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะความไม่รู้เป็นปัจจัยจึงทำให้เกิดการปรุงแต่งปรุงแต่งจะไปสู่สถานที่ต่างๆปรุงจะไปทำบุญไปบอกบุญไปชวนคนนั้นไปชวนคนนี้สมุฏฐานใครจะไปใครมีโครงการอะไรต่างๆเกิดขึ้นในใจใครเป็นต้นโครงการใครเราใช่ไหมเห็นว่าเป็นเราหลงว่าเป็นเราเข้าใจว่าเป็นเราเห็นถูกและเห็นผิดบางครั้งมันก็เอาบุญมาหลอกเอาบุญมาหลอกจะไปที่นั่นหลอกจะไปตรงนั้นหลอกจะไปตรงนี้หลอกให้ไปตรงนั้นหลอกจะไปทำบุญจะไปชวนคนมาทำบุญจะไปชวนคนมานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมบางคนสภาพจิตใจที่ยังโมหะยังหลงผิดมากๆมีแนวความคิดหลงไปมีอุดมการณ์มีโครงการต่างๆมากมายไม่สามารถละอุดมการณ์สติไม่มีกำลังเพียงพอที่จะละอุดมการณ์โครงการเหล่านั้นกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วก็ยังไม่สามารถเลิกล้มอุดมการณ์โครงการเหล่านั้นได้สติไม่มีกำลังปัญญาไม่พอทำเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจการที่ใจกำหนัดในอารมณ์เหล่าใดติดสิ่งไหนก็จะตามสิ่งนั้นที่เราก็ยานหอบผ้าหอบผ่อนยานจะย้ายสำนักมีอุดมการณ์โครงการอย่างนั้นอย่างนี้เกิดขึ้นมาในใจนั่นคือสติที่ไม่เท่าทันอุดมการณ์ไม่เท่าทันอารมณ์ก็จะหลงไปตามอารมณ์หลงไปตามความคิดหลงไปตามเสียงที่ได้ยินหลงไปตามสิ่งที่เห็นตามกลิ่นตามรสตามความคิดต่างๆของตนเองหลงทำไม่ดีหลงพูดไม่ดีออกไปซึ่งมันเป็นบาปทั้งนั้นมันเป็นสิ่งที่จะนำพาจิตใจของเราออกไปสู่ความวุ่นวายกลับไปสู่โรคนำพาจิตใจให้ออกไปเลอะเปื้อนคราบของอารมณ์ต่างๆไปเห็นไปได้ยินมันติดมันฝังอยู่ในใจทั้งนั้นทุกครั้งที่เห็นทุกครั้งที่ได้ยินได้กลิ่นได้รสในการถูกต้องสัมผัสความคิดมันมีอุดมการณ์ต่างๆจิตก็หลงไปพอหลงไปได้แล้วเนี่ยเขาจูงเขาลากคอไปได้แล้วไปพบไปเจอสิ่งนั้นเจอสิ่งนี้ก็อาจจะเกิดความพึงพอใจก็ไม่พอใจในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นมีพระท่านบวช
บวชเข้ามาแล้วก็ไปท่องไปตามความคิดว่าอยากจะขึ้นเหนืออยากจะลงใต้อยากจะไปเมืองนั้นอยากจะไปเมืองนี้ไปรีรอนเดินธุดงค์แบกกฎตะพายบาทไปสถานที่ต่างๆมีวันหนึ่งได้กลับมาพบมาเจอกันได้สนทนามาพูดมาคุยกันถึงสถานที่ต่างๆที่ตนได้ไปพบไปเห็นมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายกลับมานั่งสนทนามาพูดมาคุยกันพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาพบเขาก็ได้ตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายกำลังสนทนากันด้วยเรื่องใดภิกษุเหล่านั้นทูลตอบว่าข้าพระองค์กำลังสนทนากันถึงสถานที่ต่างๆที่ไปพบไปเห็นมาพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่ไม่ได้ไปสนใจกันถึงสถานที่เหล่านั้นเธอก็ไม่สามารถที่จะพ้นไปจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้หรอกแต่ถ้าเธอมาสนใจพื้นที่อันกว้างศอกยาววาหนาคืบตรงนี้เธอจะพ้นไปจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ภิกษุเหล่านั้นเชื่อฟังได้กลับมาเฝ้าดูกายแล้วก็ดูใจภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้ทั้งหลายนั่นเรือนว่างทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงกระทำความเพียรอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชฌาโทมนัสสังพระองค์ได้ทรงตรัสเตือนให้ทำความเพียรอาตาปีคือความเพียรสัมปชาโนมีสัมปชัญญะกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติระลึกได้ทำความเห็นให้ถูกต้องนี่คือหลักการถ้าใครทำความเพียรกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติระลึกได้ทำความเห็นให้ถูกต้องย่อมจะถอนความพอใจแล้วก็ไม่พอใจออกไปเสียได้ท่านสอนให้สำรวมจิตกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมกลับมาดูกายที่นั่งอยู่นอนอยู่ก็กลับมาดูกายที่นอนอยู่ยืนอยู่ก็กลับมาดูกายที่ยืนอยู่กำลังเดินอยู่ก็หยุดจะสำรวมมีตาอันทอดลงพระที่ท่านปฏิบัติธรรมและได้ธรรมะนั้นท่านจะสำรวมมีตาอันทอดลงจะทำความเพียรกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมจะมีสติระลึกได้ทำความเห็นได้ถูกต้องทุกๆอิริยาบถตั้งแต่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแรกจนฝ่าจะหลับตาลงไปจะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยของการไม่สำรวมจะไม่ขนองวาจาจะไม่ไปพูดไปคุยอะไรกับใครที่ไหนจะไม่มีการไปมาหาสู่กับใครท่านจะสำรวมเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยของการไม่สำรวมภิกษุเหล่านั้นนั่นแหละบุคคลผู้ที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามหลักการที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนอาตาปีสัมปชาโนสติมาหลักการที่พระองค์ทรงตรัสไว้แน่นอนไม่มีคำผิดเพี้ยนเลยถ้าใครทำความเพียรกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติระลึกได้ทำความเพียรได้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลาคนนั้นจะสำรวมจะไม่ขนองวาจาจะสำรวมวาจาจะไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากอะไรกับใครที่ไหนแม้แต่จะมองใครก็ไม่อยากจะมองจะไปพูดกับใครก็ไม่อยากจะไปพูดไปคุยกับใครแล้วมีครั้งหนึ่งที่พ
ระสารีบุตรตอนที่ยังไม่ได้บวชไปพบกับพระอัสสชิอัสสชิคือเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ท่านโกณฑัญญวัปปะภัตติยมหานามะอัสสชิอัสสชิสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วสำรวมมีตาอันทอดลงจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยกลับมาข้างหลังแต่ละก้าวของเขาจะมีสัมปชัญญะจะมีสติไม่หลงไม่เพลิดเพลินไม่มองนั้นไม่มองนี้ปิดตาอย่าสอดใส่ให้เกินเหตุบางประเภทแกล้งทำบอดยอดกุศลมัวสอดรู้สอดเห็นจะเป็นคนเอาไฟหล่นตนไปจนไหม้พองปิดหูอย่าให้แสไปฟังเรื่องที่เป็นเครื่องกวนใจให้หม่นหมองหรือพาใจของตัวให้ลำพองผิดทำนองคนฉลาดอนาจใจปิดปากอย่าพูดมากเกินจำเป็นจะเป็นคนปากเหม็นเข้าขึ้นไส้ต้องเกิดเรื่องเยินเย้อเสมอไปถ้าหุบปากมากไว้ได้แทงทองนี่คือหัวใจของการปฏิบัติจะต้องสำรวมมีตาอันทอดลงไม่อยากดูไม่อยากมองไม่อยากฟังไม่อยากพูดไม่อยากคุยอะไรกับใครมีใจอันสงบแล้วถึงแม้ว่ายังไม่สงบแต่ฝึกสำรวมฝึกกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมบ่อยๆเมื่อเราสำรวมเหมือนเราใส่เสื้อผ้าอย่างระมัดระวังสำรวมระมัดระวังเสื้อผ้านั้นก็จะเลอะเปื้อนน้อยหน่อยคนที่สำรวมนักปฏิบัติธรรมที่สำรวมมีตาอันทอดลงเหมือนพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดจักสำรวมจิตผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารสำรวมมีตาอันทอดลงนะก็จะทำให้ใจของเราไม่เลอะเปื้อนใส่เสื้อผ้าอย่างระมัดระวังก็จะไม่เลอะไม่เปื้อนเมื่อคราบสกปรกอันใหม่ไม่เอาเข้ามาแต่ซักพวกคราบอารมณ์ต่างๆที่มันฝังอยู่ในใจมันสั่งสมมาแล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันสั่งสมทั้งเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องตัวเรื่องตนเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้ที่มันฝังแน่นอยู่ในจิตในใจสำรวมสักขยี้เขาคาบอารมณ์นั้นก็จะออกไปดูไปเห็นไปปล่อยไปวางไปเลื่อยไปเบาไปสบายไปนั่นคือนักปฏิบัติธรรมที่ดีนั้นจะต้องมีเพราะฉะนั้นให้ทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติพระอาจารย์ปฏิบัติธรรมไม่ได้คำนึงถึงเข้าพรรษาหรือออกพรรษาแต่จะคำนึงอยู่ว่าตอนนี้สติของเรามีกำลังแก่กล้าไหมที่จะตัดอารมณ์ต่างๆทิ้งไปไม่หลงไปตามอารมณ์ไม่โดนเข้ามาจูงไปนี่กำลังจะโดนเขาจูงไปให้ไหมเนี่ยถูกเขาจูงถูกเขาลากไป
ไปตามกระแสของความต้องการของอวิชชาคือความไม่รู้โมหะคือความหลงว่าเป็นเราตามไปแก้ไขตามไปเอาเรื่องเอาราวไปหาเรื่องหาราวเข้ามาใส่ไว้ในใจเก็บไว้ในใจมาสั่งสมลงสู่ใจทำให้ใจต้องเรื่อเปื้อเปื้อนข้ามอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นแล้วถึงเวลาที่จะชำระสะสางมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเรื่องแต่ละเรื่องที่ไปสั่งสมมานั้นมันคราบสกปรกที่มันติดที่ใจมันคราบสกปรกที่มันติดที่เสื้อผ้าที่มันคราบซักยากเหมือนคราบของสีที่ติดที่จีวรของพวกท่านเนี่ยเดิมนั้นจีวรนั้นเป็นผ้าสีขาวๆแต่ถูกโรงงานที่มาเย็บมาย้อมให้เป็นผ้าสีเหลืองเวลาจะซักเนี่ยซักให้มันสะอาดแต่มันผ่องใสมันผ้าสีขาวๆซักกันนานบางคนซักแล้วจีวรขาดแล้วสีมันยังไม่ยอมขาวเลยบางคนปฏิบัติได้จนตลอดชีวิตได้แต่ยังไม่สามารถจะชำระจิตใจให้สะอาดให้ผ่องใสได้เลยเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสั่งสมคราบของอารมณ์ต่างๆเข้าสู่ใจกันมากนะอย่าไปสั่งสมอย่าไปพอกพูนสำรวมไว้นั่นแหละดีศีลก็คือการสำรวมเลยสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตัวเองได้ไหมถ้าสำรวมไม่ได้เป็นไงสำรวมใจไม่อยู่หลุดออกมาอะไรมันออกมาทางปากมันบอยอะไรออกมาสติไม่มีสัมปชัญญะไม่มีอายเขาไหมคือถ้าจะพูดใครๆก็พูดได้ทั้งนั้นพูดให้มันสะใจพูดได้ทั้งนั้นจะด่ายังไงก็ด่าได้พระอาจารย์ก็ด่าเป็นแต่ทำว่าด่าแล้วมันฟังดูดีไหมให้มันสะใจแต่มันสะใจแล้วมันดูดีไหมยิ่งเป็นพระไปด่าด้วยโอ้โหยิ่งหมดเลยราศีแม่ขาวไม่ขี่ส่งเสียงด่ากันลั่นๆไม่ได้ต้องสำรวมไว้ดิถ้าเราเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดหรือเป็นอะไรอยู่กลางทุ่งกลางนากลางป่ากลางดงนั้นจะด่ากันยังไงก็ได้แต่เข้ามาสู่เพศนี้แล้วเนี่ยเพศของนักบวชแล้วเนี่ยจะเป็นพระเป็นแม่ขาวไม่ชีนี่ถึงเขียนป้ายติดไว้เขตปลอดคำด่าคำนินทาฝ่าฝืนปรับแล้วขึ้นมาด่ามันปรับ500 บาทต่อคำถ้าคนไหนไม่ใช้ก็ให้เป็นหนี้สงฆ์ไปให้ติดหนี้สงฆ์ตลอดไปนะถ้าไม่ใช้ฝ่าฝืนกฎระเบียบของสถานที่ซึ่งมันไม่ใช่มันจะต้องสำรวมระมัดระวังจะทำจะพูดเราเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ทรงศีลแล้วเนี่ยยิ่งนักปฏิบัติธรรมแล้วยิ่งจะต้องสำรวมให้มากอย่าให้หลุดออกมาอย่างหลุดออกมาอายเขาเนี่ยหลุดออกมากลับมาแล้วมันกลับมาตบหน้าตัวเองอีกนะ
เราไม่ใช่เราด่าเขาแล้วก็จะมาตบไม่ต้องเราเลยกลับมาตบหน้าตัวเองอยู่ตบแล้วตบอีกตบแล้วตบอีกอย่างนั้นแหละโทษฐานของการไม่สำรวมไม่ระมัดระวังเราก็จะเป็นบาปเป็นกรรมต่อไปอีกมันเป็นบาปนะมันทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นถึงว่าพระสงฆ์แม่ขาวแม่จีของเราพระองค์ใดสำรวมดีๆความงามของพระอยู่ที่การสำรวมนะถ้าแม่ขาวแม่ชีก็เหมือนกันนักบวชของเรานี่ถ้าองค์ไหนสำรวมดีๆคนนั้นจะเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของญาติโยมที่มาพบมาเห็นแม้แต่นักปฏิบัติธรรมที่สำรวมดีๆเป็นบุญนะในสมัยก่อนที่พระอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมอยู่ทางภาคอีสานพระอาจารย์เอาศีลเป็นตัวนำทางศีลคือสำรวมมีตาอันทอดลงสำรวมทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจสำรวมไว้ตลอดเวลาไม่ส่งใจไม่ปล่อยใจไปตามอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นแม้แต่เทวดาก็ยังไม่กล้ามายุ่งเลยถ้าพระที่มีศีลสำรวมดีๆเทวดานี่ยังต้องมาเคารพนอบน้อมกราบไหว้เพราะเพศนักบวชเป็นเพศที่สูงส่งเป็นเพศที่มีคนมาบูชามากราบแม้แต่เทวดาเขาก็กราบเขายอมยกมือไหว้เทวดาก็ยังมาฟังธรรมก็ฟังธรรมจากพระนี่แหละเพศเดียวที่เทวดาต่างยอมก็คือเพศของพระเพศของนักบวชเพศของผู้ทรงศีลยิ่งคนที่มีความเป็นอริยะมีจิตใจที่เป็นพระอริยเจ้าสามารถบรรลุธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรมถ้าบรรลุธรรมได้ธรรมจักษุแล้วทีนี้เทวดาจะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะทุกข์ยากจะเดือดร้อนจะมีเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาตลอดนั่นถ้าเป็นพระอริยะขึ้นมาดังอย่างน้อยได้ธรรมจักษุได้ดวงตาเห็นธรรมเท่านั้นเทวดาจะคอยตามอารักขาเป็นโยมอุปถากเลยถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐแล้วที่ประเสริฐเพราะอะไรเพราะเป็นผู้ที่รู้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเป็นบุคคลผู้ที่ละความหลงว่าเป็นเราได้แล้วตัวกูของกูพระอริยเจ้าสามารถทำลายได้แล้วจึงไม่มีทิฏฐิที่จะไปโต้เถียงกับใครจึงไม่มีทิฏฐิที่จะไปต่อว่าต่อขานอะไรกับใครเป็นสมณะเป็นผู้สงบแล้วสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เขาจะสงบได้ตามภูมิธรรมที่เขาสงบได้เป็นเพศที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพากันกราบพากันไหว้จะเป็นคนที่ไม่จนไปจนตลอดชีวิตมีจิตที่จะน้อมไปสู่มรรคผลนิพพานไม่ช้าก็เร็วถ้าบุคคลที่มีโอกาสที่จะทำความเพียรได้นะก็จะไปเร็วๆสถานที่แห่งนี้เพียงเป็นสถานที่ที่พระอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานใจว่าถ้าบุคคลใดที่มีบุญบารมีแก่กล้าที่จะบรรลุธรรมในภพนี้ชาตินี้ก็ขอให้มาที่นี่
มาแล้วฟังธรรมก็ขอให้เข้าใจในธรรมพอเข้าใจแล้วก็จะเกิดศรัทธาพอฟังธรรมะเข้าใจก็จะเกิดศรัทธาเกิดศรัทธาที่จะปฏิบัติตามคำสอนพอปฏิบัติตามสติก็จะแก่กล้าเข้ามาเรื่อยๆเมื่อการเฝ้าดูอย่างต่อเนื่องสมาธิก็จะเกิดขึ้นมีความเห็นที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องจะนอนจะนั่งจะยืนหรือว่าจะเดินมีความเห็นที่ถูกต้องมีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจะนอนจะนั่งจะยืนหรือว่าจะเดินจะคูจะเหยียดจะเคลื่อนจะไหวมีสัมปชัญญะมีสติตลอดมีใจอันได้สำรวมแล้วมีใจอันสงบนั่นเป็นที่มาแห่งการที่จะเข้าใจเมื่อเฝ้าดูก็ต้องเห็นเมื่อเห็นต่อเนื่องโอกาสที่จะเข้าใจธรรมชาติของกายแล้วธรรมชาติของใจก็จะเกิดขึ้นดังนั้นให้ทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติสำรวมจิตกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติระลึกได้ทำความเห็นได้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วจนฝ่าจะหลับตาลงไปได้ถ้าสำรวมได้จิตใจก็จะสงบน้ำที่ไม่มีคลื่นย่อมจะมองเห็นเงาหน้าของตัวเองใครที่จะช่วยเราได้พระพุทธเจ้านั้นช่วยใครไม่ได้ดอกได้แต่บอกหนทางให้เท่านั้นเองหนทางที่จะนำสู่ความสงบเส้นทางที่จะไปเพื่อความหลุดพ้นให้จันได้ตอกได้ย้ำทุกวันพระทุกเช้าทุกเย็นถ้าบุคคลใดเชื่อพร้อมที่จะเดินทางพระเจ้าก็พร้อมที่จะส่งเสริมพร้อมที่จะสนับสนุนมีบ้านพักฟรีอาหารฟรีค่าน้ำค่าไฟฟรีมีทุกอย่างบริการฟรีทั้งหมดสำหรับบุคคลผู้ที่สนใจที่จะเดินไปให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานนั่นเพราะในสมัยก่อนที่พระอาจารย์ปฏิบัติธรรมก็มีผู้มีพระคุณคือญาติโยมมั่งครูบาอาจารย์มั่งที่คอยดูแลคอยอุปถัมภ์ให้พระอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องใดๆทั้งหมดมีตาอันทอดลงมีศีลมีสมาธิแล้วก็มีปัญญาอย่างต่อเนื่องกันการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมก็เดินหน้าต่อไปฝึกใจของเราให้เป็นธรรมธรรมะก็คือความจริงความจริงที่นั่งอยู่นี้เป็นที่เห็นก็เป็นนามธาตุได้ยินเสียงก็เป็นนั่งอยู่นี้เป็นที่เห็นก็เป็นนั่งอยู่นี้ก็เป็นที่รู้กลิ่นก็เป็นนั่งอยู่นี่ก็เป็นรู้รสก็เป็นนั่งอยู่นี่ก็เป็นรู้สึกเย็นรู้สึกร้อนก็เป็นนั่งอยู่นี่ก็เป็นความคิดโผล่ขึ้นมาก็เป็นนั่งอยู่นี่ก็เป็นนี่คือการเราจะต้องกำหนดทุกครั้งที่มีเสียงสิ่งที่เห็นทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาตั้งกำหนดให้ต่อเนื่องถึงแม้ว่าใครจะมีร่างกายที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงก็นั่งกำหนดนอนกำหนดมันไปมันจะเป็นไงก็ดูมันไปสังขารร่างกายรถมันเก่าแล้วมันก็ต้องพังอยู่ที่ไหนก็พัง
อยู่ที่วัดก็พังกลับไปอยู่บ้านมันก็พังแต่อยู่วัดเนี่ยมันยังดีฝ่าเพราะที่วัดนั้นไม่ต้องมีเครื่องปริโภคกังวลใดๆเลยทิ้งเวลาก็มีอาหารทิพย์ลอยมาให้เสร็จไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปห่วงนั่นจะกลับไปบ้านเป็นอย่างต้องสารวนบุญกับลูกกับหลานกับบ้านกับเรือนนั่นขอให้ทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติผู้ใดสำรวมดีแล้วก็สำรวมต่อผู้ใดปฏิบัติธรรมได้ดีแล้วเข้าใจถ้าคนไหนที่ไม่เข้าใจหรือมีปัญหาเรื่องใดขอพบพระอาจารย์ได้ทันทีนะยังสงสัยยังแคลงใจยังอะไรต่างๆนั้นขอพบได้ไม่ต้องกลัวว่าปัญหาต่างๆพระอาจารย์จะตอบไม่ได้จะถามว่าจะตอบไม่ได้ไม่ต้องกลัวถามได้ตลอดเวลาทุกเรื่องถ้าเป็นเรื่องของการประพฤติเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของแนวทางของการปฏิบัติแล้วพระอาจารย์ได้ศึกษามาจนมั่นใจในตัวเองว่าจิตใจของเรานั้นมันเปลี่ยนไปจากในสมัยก่อนที่เคยหลงแต่ปัจจุบันนี้จิตรู้เท่าทันธรรมชาติแล้วเห็นว่ามันทำให้จิตใจดีก็ได้นำมาบอกต่อกับพวกเราถ้าใครคนใดมีศรัทธาที่จะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมต่อก็นิมนต์ทำความเพียรต่อไปไม่มีออกพรรษาไม่มีในพรรษานักปฏิบัติธรรมมันมีแค่ว่ามีสติมีสัมปชัญญะหรือเปล่าเท่านั้นถ้าในพรรษายังมีสัมปชัญญะยังมีสติยังมีความเพียรอยู่ออกพรรษายังมีสัมปชัญญะมีสติมีความเพียรอยู่มันอยู่ที่ตรงนั้นแต่ถ้าใครไม่มีสัมปชัญญะไม่มีสติจะไปตามอารมณ์ที่เขาเรียกว่าลาสิกขาเนี่ยสิกขาคืออะไรรู้ไหมสิกขาก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาศีลก็คือการสำรวมได้ต่อเนื่องเป็นสมาธิเกิดมีความเข้าใจในสกลกายทั้งกายทั้งใจนั่นเป็นตัวปัญญาการที่เราออกกรรมฐานนั้นเหมือนลาสิกขาเลยนะลาออกจากการสำรวมลาออกจากสมาธิเคยมีสัมปชัญญะมีสติระลึกได้ทำความเห็นได้ถูกต้องมีปัญญาแต่ออกมาข้างนอกแล้วไม่มีแล้วไม่ได้กำหนดแล้วในสมัยก่อนที่พยายามปฏิบัติธรรม7 ปี8 ปีเขาจะเอาออกไม่เอาก็จะให้ออกกรรมฐานแต่ไม่ออกอะไรอยู่ดีๆจะมาจับเราศึกจะเป็นจะตายยังไงก็ไม่ยอมเป็นพระรูปเดียวที่มีความอดทนที่อยู่ในสถานที่ได้ถึง8 ปีต้องอดทนขันติจะต้องใช้ความอดทนอดกั้นที่เราจะไม่ไปตามใจของเราเองเพราะถ้าปล่อยไปตามใจเนี่ยไปพบไปเจอเรื่องราวต่างๆเจอปัญหาต่างๆมากมายนะในช่วงเทศกาลออกพรรษาที่กำลังจะมาถึงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะอยู่ในธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมจะลาออกจากศีลลาสิกขาออกไปจากศีลออกจากสมาธิออกจากปัญญาวันนี้ก็คงธรรมะสัพเพเหระที่พระอาจารย์ได้นำมาเป็นข้อคิดให้กับพวกเราบุญกุศลและคุณงามความดีที่เราได้ร่วมกันทำมาถ้าเราได้แผ่เมตตาแบ่งบุญความดีเหล่านี้ไปให้กับ
โยมที่ใส่บาตรทำบุญโยมที่อุปถัมภ์ค้ำจุนสถานที่ปฏิบัติธรรมของเราให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรรมในเวรต่างๆด้วยกันตั้งใจนั่งตั้งกายตรงๆทำใจให้สบายหายใจเข้าเต็มๆที่หลับตาลงค่อยๆผ่อนออกThank you.